กระแสน้ำดีค่อนข้างที่จะไหลแรงนะครับตั้งเรือนะครับตั้งเรือห่างๆกันไว้ครับพี่น้องเพื่อความปลอดภัยนะครับของพี่น้องชาวเรือนะครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพนะครับจับตาดูครับเป็นเที่ยวเดย์จะมีเที่ยวที่3หรือไม่มีเจ้าแม่ประดูทองจะเป็นคำตอบกับพรพิชิตเทพองค์อินค่อยไหลนะครับค่อยไหลลงพายไปต้อง2 ลำลงพายไว้ยังไม่ต้องพายนะครับลงพายไว้ลงพายไว้ลงพายไว้แล้วมาแล้วสุดท้ายเที่ยวท้ายสุดมาดูที่ว่าใครจะไปใครจะอยู่กับใส่กันมาแบบระเบิดถึงเลยทีเดียวไม่หลีไม่ล้อไม่หัวจะใช้จะไปจะมาจะช้าอยู่ใจมีเท่าไรใส่เต็มทีบดีจริงกันมาเป็นจ่าละมาเลยทีเดียวมาดูที่ว่าคู่ที่จะเลือกเที่ยวนี้ใครจะเป็นใครเอาละไว้เอาละมา